สวัสดีค่ะวิดีโอสอนทำต่างหูค่ะเป็นอีกหนึ่งลายที่ง่ายๆทำไม่กี่สเต็ปเองนะคะเป็นต่างหูเล็กๆน่ารักเราจะทำให้มันใหญ่ขึ้นแบบนี้ก็ได้นะคะจะทำเป็น3วงค่ะวงด้านล่างอันนี้จะเป็นวงกลม8เม็ดค่ะหรือเราจะใช้เม็ดไซส์ใหญ่ขึ้นมาแบบนี้ก็ได้นะคะแบบสีฟ้านี้นะคะเป็นคริสตัลจีนค่ะก็สวยไปอีกแบบนะคะทำเป็น2ดอกเหมือนกันแต่ว่าเม็ดใหญ่ขึ้นมาค่ะไซส์มันก็จะดูใหญ่ขึ้นมาค่ะเพราะว่าใช้เม็ดใหญ่กว่านะคะอันนี้เป็นลูกปัดทรงกลม6มิลค่ะแล้วก็ลูกปัดญี่ปุ่น2มิลกับอะไหล่ต่างหูนะคะเอ็นเราจะใช้เบอร์30ค่ะ 0.30 นะคะแบบไม่ยืดนะเริ่มต้นค่ะร้อยลูกปัดลงไป4เม็ดนะคะแล้วก็สวนเม็ดที่4ลงมาจะออกมาเป็น4เม็ดเรียงกันแบบนี้ค่ะต่อไปใส่เม็ดทั้งขวาและซ้ายค่ะใส่ใหญ่1เล็ก4นะคะใส่เหมือนกันเลยนะจากนั้นเราจะทำฝั่งขวาก่อนค่ะให้หยิบเอ็นฝั่งขวามาแล้วก็ร้อยสอดเอ็นไปที่เม็ดแรกตรงวงกลมสีแดงค่ะฝั่งซ้ายก็ทำเหมือนกันนะคะก็จะออกมาแบบนี้นะคะจากนั้นให้เราใส่เม็ดทั้งฝั่งขวาและซ้ายค่ะใส่ใหญ่1เล็ก4แล้วก็สวนที่เม็ดแรกทำเหมือนเดิมเลยค่ะเหมือนเดิมนะคะแล้วก็ขวา1ซ้าย2ซ้ายเม็ดใหญ่กับเล็กส่วนเม็ดเล็กลงมาค่ะจะเห็นว่าเม็ดวงกลมใหญ่ตรงนี้มี6เม็ดนะคะต่อไปขวา1ซ้าย2ส่วนเม็ดทางซ้ายลงมาค่ะจากนั้นขวาก็ใส่เม็ดซ้ายก็ใส่เม็ดทำเหมือนเดิมค่ะใหญ่1เล็ก4ส่วนไปที่เม็ดแรกขวา1เม็ดซ้ายใหญ่เล็กส่วนเม็ดเล็กลงมาค่ะจากนั้นขวา1ซ้าย2นะคะส่วนเม็ดที่2ลงมาค่ะฝั่งซ้ายค่ะใส่5เม็ดนะคะแล้วก็มัดเลยค่ะเสร็จแล้วนะคะอันนี้คือไม่มีอะไรแล้วแค่ร้อยเก็บเอ็นทั้ง2เส้นนะทำง่ายมากค่ะลายนี้ร้อยเก็บเอ็นซิกแซกไปมาทั้ง2เส้นแล้วก็ตัดทิ้งค่ะใส่อะไหล่ต่างหูนะคะได้แล้วค่ะเป็นต่างหูน่ารักอันเล็กๆค่ะอันนี้ก็คือทำแค่2ดอกนะคะดอกแรกเป็น5เม็ดดอกที่2เป็น4เม็ดถ้าเราอยากจะเพิ่มดอกที่3เราอยากได้ต่างหูที่มันใหญ่ขึ้นเราก็เพิ่มมาอีกดอกเนี่ยค่ะด้านล่างตรงนี้ค่ะดอกด้านล่างก็คือใช้วงกลม8เม็ดค่ะก็ใช้ออกมายาวกว่านิดนึงนะคะหรือจะทำเหมือนอันแรกก็ได้แต่ใช้เม็ดใหญ่ขึ้นมาเหมือนสีฟ้าอันนี้ค่ะงานลูกปัดเมื่อเราทำไปสักพักนึงเราจะตกแต่งเองได้เลยนะคะเป็นงานง่ายๆค่ะทำไม่ยากนะคะลายนี้เราสามารถทำเป็นสร้อยข้อมือได้ด้วยนะคะเดี๋ยวจะทยอยมาสอนนะคะว่าทำยังไงบ้างสามารถทำขายก็ได้หรือทำใส่เองก็สวยค่ะตกแต่งเป็นสีอะไรก็ได้แล้วแต่เราชอบเลยนะคะถ้าใครสนใจงานลูกปัดฝากกดติดตามไว้นะคะวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ